การฉีดวัคซีนเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับร่างกายที่การต่อต้านเชื้อการป้องกันการติดเชื้อสิ่งสำคัญเลยคือการปฏิบัติตัวสวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโพทอล์ก by สวนดุสิตโพนะคะวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่ชั้น 5 อาคารสำนักงานมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันกับอาจารย์ธีรชนศาสตร์ศิลป์ค่ะอาจารย์ประจำสาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสวนดุสิตสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับสัปดาห์นี้นะคะสวนดุสิตโพมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด -19 ค่ะกลุ่มตัวอย่างจำนวนทั้งสิ้น 2,644 คนสำรวจเมื่อวันที่ 17 ถึง 20 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมาค่ะอาจารย์ข้อแรกนะคะก็ถามค่ะว่าประชาชนนะคะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 มากน้อยเพียงใดค่ะอันดับ1นะคะประชาชนก็ตอบว่าพอจะรู้บ้างค่ะเราลงมาก็คือรู้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ไม่ค่อยรู้นะคะพอถามต่อไปค่ะว่าได้รับการลงทะเบียนการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับตนเองแล้วก็คนในครอบครัวแล้วหรือยังนะคะอันดับ1ก็บอกว่าลงทะเบียนแล้วค่ะเราลงมาก็คือยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะเมื่อกล่าวถึงวัคซีนโควิด -19 ค่ะมีเรื่องอะไรบ้างคะที่เราควรจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัคซีนคำแนะนำที่อยากจะให้ก็คือการปฏิบัติตัวก่อนที่จะรับวัคซีนไม่ว่าจะเป็นพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้เยอะแล้วก็รับประทานอาหารให้เพียงพอครับเราต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงอะไรการปฏิบัติตัวก่อนที่จะรับวัคซีนเนี่ยขั้นต่ำไม่ใช่แค่วันเดียวแต่ก็ต้องปฏิบัติตัวมาสักประมาณ 3-4 วันถึงจะมีความพร้อมทางด้านร่างกายบางคนนะครับอาจจะไม่ใช่ด้านร่างกายอย่างเดียวอาจจะเกิดจากความวิตกกังวลสิ่งสำคัญเลยทางด้านร่างกายจิตใจอันนี้ต้องมีความตระหนักว่าการที่รับวัคซีนเนี่ยเป็นผลดีเพื่อป้องกันการเกิดความรุนแรงของโรคในกลุ่มของผู้ใหญ่และผู้สูงอายุเนี่ยมีข้อแนะนำอะไรบ้างไหมคะสำหรับทั้ง2กลุ่มนี้สิ่งที่อยากจะแนะนำในวัยผู้ใหญ่ก็คือกลุ่มเสี่ยงโรค7โรคที่พึงระวังในการรับวัคซีนที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศแล้วสำหรับวัยผู้สูงอายุก็คือวัย60 ปีขึ้นไปอันนี้จะเป็นกลุ่มเบาบางอาจจะมีผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้เยอะมากแต่สำคัญเลยเมื่อไหร่ที่เรามีการปฏิบัติตัวเตรียมความพร้อมอย่างดีก่อนรับวัคซีนเนี่ยอาการข้างเคียงก็จะเกิดน้อยโพลข้อถัดไปค่ะก็ถามว่าประชาชนนะคะเชื่อถือข้อมูลนะคะเกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 จากแหล่งใดมากที่สุดอันดับ1ค่ะเชื่อถือข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะอสม.แล้วก็หน่วยงานราชการค่ะพอถามต่อไปค่ะว่าวัคซีนยี่ห้อไหนบ้างนะคะที่ประชาชนมีความเชื่อมั่นมากที่สุดอันดับ1คือไฟเซอร์ค่ะรองมาคือโมเดอร์นานะคะแล้วก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสันค่ะเราควรเชื่อถือข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 จากแหล่งใดบ้างคะครับอยากให้ประชาชนอ่านคู่มือการได้รับวัคซีนโควิด -19 สำหรับประชาชนหรือการฉีดวัคซีนถ้าในประเทศไทยนะครับถ้าต่างประเทศเนี่ยก็อยากให้ประชาชนเข้าไปอ่านใน WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกตอนนี้ทั่วโลกค่ะฉีดวัคซีนตัวไหนมากที่สุดคะช่วง2-3 วันที่ผ่านมาแอสตราเซเนกาครับผมสำหรับประเทศที่ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนเยอะที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นประเทศจีนครับผมตัวจีนฉีดก็หลายตัวเลยเหมือนกันครับของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันหรือว่าพวกแอสตราเซเนกาหรือว่าซีโนแวคครับวัคซีนที่เหมาะสมแต่ละช่วงวัยคือวัคซีนยี่ห้อไหนบ้างคะในช่วงวัยเด็กยังไม่ได้มีตัวไหนที่รับรองแต่ในช่วงวัยผู้ใหญ่เนี่ยก็คือทั้งซีโนแวคและแอสตราเซเนกาที่ของประเทศไทยฉีดอยู่ตอนนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้ง2โดสความคิดเห็นของประชาชนนะคะที่มีต่อการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในประเทศไทยค่ะอันดับ1นะคะก็บอกว่ายังคงกังวลเรื่องของผลข้างเคียงของวัคซีนที่จะใช้ในประเทศไทยนะคะรองลงมาคือคิดว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยแหละค่ะจะช่วยลดความรุนแรงของโรคได้นะคะแล้ววิธีการอะไรล่ะที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีความเชื่อมั่นต่อการฉีดวัคซีนมากขึ้นอันดับ1นะคะก็คือทางกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ค่ะจะต้องออกมาให้ข้อมูลนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับผลดีผลเสียให้มากขึ้นด้วยสถานการณ์ความเชื่อมั่นที่มีต่อวัคซีนเนี่ยเมื่อเทียบกับต่างประเทศเขามีสถานการณ์ความเชื่อมั่นต่อเรื่องของวัคซีนยังไงบ้างคะผมมองว่าประเทศไทยนะครับให้ความเชื่อมั่นไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือรวมถึงดาราจากสถิติที่ดูมาของหมอพร้อมนะคะว่ามีคนจองวัคซีนค่อนข้างเยอะในประเทศไทยในช่วงระยะ1สัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับการเปรียบเทียบของไทยและต่างประเทศตอนนี้ในทั่วโลกทั้งหมด197 ประเทศที่ใช้วัคซีนไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อต่างๆที่ได้กล่าวมาตั้งแต่เบื้องต้นหัวข้อสุดท้ายนะคะถึงแม้ว่าประชาชนจะยังมีความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงของวัคซีนนะคะแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วจะไปฉีดวัคซีนไหมนะคะก็บอกว่าจะไปฉีดวัคซีนค่ะ64%เราลงมาคือยังไม่ตัดสินใจนะคะคือยังไม่แน่ใจว่าจะไปฉีดหรือเปล่าประโยคที่บอกว่าวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่เร็วที่สุดเรื่องนี้มันเป็นยังไงคะวัคซีนที่ดีที่สุดและเร็วที่สุดมันขึ้นอยู่กับชนิดสิ่งสำคัญเลยผมมองว่า
การปฏิบัติตัวยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ ข้อสุดท้ายนะคะกับคนที่เขาตัดสินใจค่ะว่าจะฉีดแล้วก็คนที่จะไม่ฉีดแล้วก็คนที่ยังไม่แน่ใจมีอะไรอยากฝากบอกสั้นๆไหมคะ สำหรับการฉีดวัคซีนเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับร่างกายที่การต่อต้านเชื้อการป้องกันการติดเชื้อสิ่งสำคัญเลยคือการปฏิบัติตัวเมื่อไหร่ที่เรามีการปฏิบัติตัวก่อนขณะและหลังการได้รับวัคซีนที่ถูกต้องตามคำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยอาการข้างเคียงก็จะเกิดน้อยที่สุดสำหรับคนที่ยังกังวลหรือยังไม่แน่ใจอยู่นะครับ วันนี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์ธีรชนมากๆนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราทั้งสองคนต้องลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ